ออกไปแล้วครับ4 คูณ 100 หมายหนึ่งดูครับใครจะส่งบอลเหลืองมาแล้วส่งสีน้ำเงินออกหน้าเหลืองเมืองทองโอ้มันน่าส่งเสริมนะครับน่ะโรงเรียนกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดสอดแนมสีเหลืองหมายสุดท้ายออกเยอะ